ถ้าพูดถึงอาหารของอังกฤษที่คลาสสิกและเป็นที่รู้จักกันทั่วไปนั่นก็คือ cottage pie หรือ shepherd pie shepherd pie เนี่ยเป็นพายที่มีไส้เป็นเนื้อแกะส่วน cottage pie ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อวัววันนี้ป้าป้อมจะทำพายประเภทเดียวกันแต่ให้มีความเบาลงนะคะครัวชั้นสูงวันนี้เราจะทำพายปลาค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenพายปลาที่ป้าป้อมจะทำในวันนี้นะคะไม่ใช่พายที่กรุแป้งที่ก้นหรือที่หน้าอย่างที่เห็นกันทั่วๆไปแต่พายปลาในวันนี้เป็นรูปแบบที่มาจากเชพเพิร์ดพายนั่นคือพายที่โบกหน้าด้วยมันฝรั่งบดข้างใต้เชพเพิร์ดพายจะเป็นเนื้อแกะสับทำเป็นกึ่งสตูแต่วันนี้ป้าป้อมจะเปลี่ยนข้างล่างให้เป็นเนื้อปลารวมถึงผักที่มีซอสอันอร่อยรวมกันเป็นพายปลาของเราไม่ยากค่ะเริ่มต้นนะคะเรามาจัดการกับปลาก่อนพายปลาก็ต้องมีปลาสิคะป้าป้อมเลือกปลากระพงขาวค่ะบางคนอาจจะเลือกปลาเนื้อขาวอื่นๆได้นะคะแต่วันนี้ปลากระพงขาวหน้าตาดีมากป้าป้อมก็เลยเอามาใช้การใช้ปลากระพงขาวในพายปลานะคะป้าป้อมไม่ใช้หนังค่ะเราแล่หนังปลาออกทิ้งเพราะเราต้องการเนื้อปลาล้วนๆค่ะเราหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะแต่อย่าบางมากเพราะถ้าบางมากเนื้อปลาจะแตกลุ่ยง่ายนะคะเรียงเนื้อปลาใส่จานแบบนี้นะคะแล้วเราจะมาปรุงรสปลากันโรยเกลือลงไปไม่ต้องห่วงนะตรงนี้ยังไม่ใช่รสชาติที่แท้จริงของพายตามด้วยพริกไทยนะคะจากนั้นนะคะตักเนยเป็นชิ้นเล็กๆวางลงไปพอให้เนยมีรสชาติในปลาอย่างสุดท้ายที่ป้าป้อมจะใส่ลงไปเพื่อดับคาวของปลานั่นก็คือไวน์ขาวค่ะบางคนอาจจะใช้ใบไทม์ลงไปนึ่งด้วยหรือฝานมะนาวลงไปนึ่งด้วยแต่ป้าป้อมต้องการพายปลาซึ่งมีกลิ่นสะอาดพอแล้วก็เลยจะไม่ใส่พวกสมุนไพรเหล่านั้นลงไปค่ะน้ำเดือดพอดีค่ะเราวางลงในชั้นนึ่งป้าป้อมเตือนนะคะนึ่งปลาที่น้ำเดือดค่ะมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ปลาไม่ขาวนึ่งไปประมาณ15 นาทีระหว่างที่รอเนื้อปลาสุกนะคะเราจะไม่เสียเวลาเราจะมาดูองค์ประกอบอื่นๆกันค่ะอย่างแรกเลยมันบดที่จะปิดหน้าใช้วิธีเดียวกันต้มมันฝรั่งใส่เกลือเมื่อสุกแล้วเอามาบดใส่เนยและเติมนมสำหรับในวันนี้ป้าป้อมเติมนมน้อยมากเนื่องจากป้าป้อมอยากให้เป็นมันบดที่จับตัวค่อนข้างแน่นเวลาโบกเข้าไปหน้าพายแล้วจะไม่เละเทะค่ะองค์ประกอบถัดไปนะคะคือผักโขมผักโขมที่จะใช้เนี่ยถ้าไปที่ตลาดทั่วไปเขาจะเรียกว่าผักโขมรากลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าเป็นผักโขมบางอย่างอาจจะเป็นเช่นสปินัชฝรั่งใบเล็กกินเป็นสลัดหรือผักโขมจีนซึ่งบางทีคนจะเข้าใจซ้ำกับป่วยเล้งนะคะเอาแน่ๆเราดูลักษณะไว้นะคะแล้วไปซื้อตามนี้เลยค่ะป้าป้อมเอามาเด็ดแต่ใบเราใช้แต่ใบนะคะเราเด็ดใบแบบนี้เสร็จแล้วเอาไปต้มในน้ำเดือดไม่ใช่ลวกนะคะต้มจนกระทั่ง
ผักนิ่มแบบนี้ค่ะนี่คือการนิ่มเล็บจิกเข้าไปฉีกขาดนะคะเมื่อต้มแล้วเย็นแล้วเราเอามาบีบน้ำออกถ้าเราไม่บีบน้ำออกนะคะผักจะเฉอะแฉะแล้วเวลาเราปรุงรสน้ำพวกนี้ล่ะค่ะจะไปทำให้รสชาติพายของเราจางลงสำหรับผักโขมต้มนะคะมีอีกทางหนึ่งให้เลือกผักโขมต้มอยู่ในช่องแช่แข็งเรียบร้อยแล้วตามซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ต้องระวังนิดนะคะผักโขมแช่แข็งเมื่อเอามาละลายจะมีน้ำเยอะและค่อนข้างเละค่ะเมื่อบีบน้ำผักโขมแล้วนะคะเราเอามาสับค่ะป้าป้อมสับผักโขมพอแหลกเพราะว่าจะได้เคี้ยวบ้างเจอผักบ้างแต่ถ้าเราจะหัดให้เด็กรับประทานผักโขมหรืออาหารที่ผสมปลาจานนี้ป้าป้อมจะสับให้ละเอียดยิบเลยซึ่งรวมไปถึงอาหารสำหรับผู้ใหญ่ที่มีปัญหาในการบดเคี้ยวค่ะเราควรจะสับให้ละเอียดนะคะจะได้ไม่ติดคอค่ะผักโขมสับก็เตรียมแล้วมันฝรั่งบดก็เตรียมแล้วอีกนิดเดียวเนื้อปลาของเราก็กำลังจะได้ที่เรามาเตรียมทำซอสรอเนื้อปลากันเลยค่ะซอสที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะเรียกว่าซอสขาวไวท์ซอสหรือเบชาเมลซอสซึ่งซอสขาวเนี่ยเป็นซอสแม่บดของอาหารฝรั่งจะเห็นว่ามันสามารถแตกออกไปทำอาหารได้อีกเยอะมากค่ะถ้าเราทำซอสขาวเป็นนะคะมีชัยไปกว่าครึ่งละค่ะนี่ค่ะหอมใหญ่สับหยาบของป้าป้อมตัวเนี้ยจะเป็นตัวให้ความหวานเสมอหอมใหญ่เนี่ยเขามีน้ำตาลในตัวเขาซึ่งเป็นน้ำตาลธรรมชาติทำให้อาหารของเราออกรสหวานโดยธรรมชาติค่ะตอนนี้ป้าป้อมเชื่อว่าปลาของป้าป้อมสุกได้ที่แล้วมาดูกันเลยค่ะหอมจริงๆเลยป้าป้อมเอามาพักวางไว้นี่นะคะคราวนี้เราจะมาลงมือทำซอสขาวซอสแม่บดของเรานี่เองค่ะอย่างแรกเลยนะคะเราจะใส่เนยลงไปค่ะเพื่อเป็นไขมันในหม้อนี้นะคะป้าป้อมจะไม่ใช้ไฟแรงมากเพราะว่าการใช้เนยนะคะเนยมันมีส่วนที่สามารถแยกออกมาเป็นครีมได้ดังนั้นถ้าเราใช้ไฟแรงเนยจะไหม้ค่ะแต่ในบางกรณีเขาก็ใช้นะคะความไหม้ของเนยที่เรียกว่า burnt butter burnt butter เนี่ยบางครั้งก็จะให้กลิ่นหอมเป็นพิเศษในอาหารบางอย่างค่ะด้วยความตั้งใจนะคะไม่ใช่ไหม้แบบไม่ตั้งใจค่ะเนยเริ่มร้อนป้าป้อมก็จะใส่หัวหอมสับที่เตรียมไว้นะคะผัดไฟเบาๆนะคะอย่าผัดไฟแรงเพราะว่าถ้าไหม้แล้วเนี่ยกลิ่นไหม้มันเอาออกไม่ได้ค่ะโดยเฉพาะคนที่เพิ่งหัดทำนะคะถ้าไม่ชำนาญต้องระวังอย่างยิ่งและที่ป้าป้อมย้ำนะคะว่าทำไมให้ใช้ไฟอ่อนก็คือตอนนี้ล่ะค่ะการผัดแป้งสาลีลงไปในเนยถ้าไฟแรงนะคะแป้งไหม้แน่นอนโดยเฉพาะคนที่ไม่ชำนาญแต่ถ้าใครชำนาญแล้วก็ตามสบายนะคะแป้งสาลี1ช้อนกินข้าวกับนม1ถ้วยตวงคือความเข้มข้นของซอสขาวทั่วไปที่ป้าป้อมใช้ค่ะการคนเนยกับแป้งสาลีให้ออกมาเป็นลักษณะนี้ในภาษาคนทำอาหารเขาเรียกว่ารูคือตัวที่เป็นไขมันผสมกับแป้งเป็นแบบนี้ค่ะแต่ของป้าป้อมวันนี้มีหอมใหญ่ด้วยเห็นไหมคะเมื่อกี้นี้ป้าป้อมใส่แป้งลงไปประมาณ2ช้อนกินข้าวป้าป้อมก็จะใส่นมสดลงไปประมาณ2ถ้วยตวงค่ะแต่2ถ้วยตวงเนี่ยป้าป้อมยังไม่ใส่ทั้งหมดนะคะป้
ป้าป้อมเผื่อพื้นที่ของเหลวให้แก่น้ำสต๊อกปลาที่ป้าป้อมนึ่งไว้เมื่อกี้การใส่น้ำสต๊อกปลาจะเป็นตัวเชื่อมให้กลิ่นของปลาลงมาอยู่ในซอสทีแรกเลยเนี่ยเราเป็นซอสขาวเบสธรรมดาใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ล่ะเป็นการเพิ่มรสชาติให้ซอสขาวของเราว่าเราจะเอามันไปทำอะไรวันนี้ป้าป้อมจะทำปลาป้าป้อมก็ใส่น้ำที่นึ่งปลาลงไปเลยค่ะเราหมั่นคนไปตลอดเวลานะคะแล้วเราจะเห็นเองว่ามันจะเดือดขึ้นมาเป็นฟองปุดความข้นจะได้อย่าตกใจนะคะจะใสกว่าที่เราต้องการนิดหนึ่งเดี๋ยวพอเขาเย็นลงจะใช้ได้เห็นไหมคะมีการเดือดปุดขึ้นมาเป็นระยะซอสขาวที่เราจะใช้ในวันนี้ใช้ได้แล้วค่ะป้าป้อมมีความเค็มเล็กๆน้อยๆอยู่ในปลาแล้วค่อยๆปรุงรสไปเริ่มต้นนะคะป้าป้อมจะเริ่มจากผักโขมสับก่อนนี่แหละค่ะซอสขาวที่เราทำไว้ป้าป้อมเอาลงไปคลุกในผักโขมเห็นไหมคะพอคลุกในผักโขมเป็นแบบนี้ป้าป้อมแถมให้อีกอย่างก็ได้เราปรุงรสด้วยเกลือพออร่อยปลาแรมใส่จานโรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสเราก็จะได้ผักโขมอบชีสไงคะสำหรับอันนี้ป้าป้อมขอเติมเกลือนิดหนึ่งนะคะเวลาทำอาหารที่มีความซับซ้อนหลายขั้นหลายตอนเนี่ยป้าป้อมให้ระวังเรื่องการปรุงรสอย่าพลีผลามปรุงลงไปทีเดียวค่อยๆปรุงค่อยๆปรับมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าค่ะวันนี้ป้าป้อมใช้ชามทนไฟนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปอบค่ะสำหรับคนที่ชอบผักโขมแฉะกว่านี้นะคะสามารถเพิ่มซอสขาวลงไปได้ค่ะชั้นแรกของเราเสร็จแล้วนั่นคือผักโขมกับซอสขาวชั้นที่สองเราทำของเราไว้เรียบร้อยแล้วไงคะนั่นคือปลานึ่งค่ะเรียงลงไปเลยค่ะแต่สำหรับเด็กเล็กและผู้ใหญ่ที่มีปัญหาการบดเคี้ยวก็อีกนั่นล่ะค่ะยีปลาให้เป็นฝอยเลยเราจะได้ระวังเรื่องก้างอีกชั้นหนึ่งค่ะชั้นที่3ของป้าป้อมคราวนี้ป้าป้อมจะใช้ซอสขาวเห็นไหมคะสักพักหนึ่งเขาข้นของเขาขึ้นมาแล้วป้าป้อมจะใช้ซอสขาวที่ยังร้อนอยู่เนี่ยค่ะผสมกับพาร์เมซานชีสซึ่งจะเป็นแบบผงแบบขูดหยาบยังไงก็ได้พาร์เมซานชีสเนี่ยนะคะเขาจะมีรสเค็มของเขาอยู่แล้วจะสังเกตได้ว่าป้าป้อมไม่ได้ใส่เกลือมากมายเพราะป้าป้อมต้องการเค็มอร่อยของพาร์เมซานชีสค่ะสำหรับพาร์เมซานชีสเนี่ยนะคะป้าป้อมชอบมากเลยมันเป็นประหนึ่งผงชูรสธรรมชาติของอาหารฝรั่งใส่ไปทีไรอร่อยทุกทีแต่เวลาใส่ต้องระวังนะคะเขามีความเค็มอยู่ในตัวเขาอยากอร่อยแล้วใส่เข้าไปเยอะๆเค็มแย่เลยค่ะมาถึงชั้นที่3ที่พร้อมแล้วใส่ลงไปเลยค่ะสำหรับซอสขาวเนี่ยนะคะถ้าใครต้องการความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นอาจจะใช้วิปปิ้งครีมหรือคุกกิ้งครีมแทนนมสดได้ค่ะ1 2 3ชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เรามาผสมส่วนที่เป็นชั้นด้านหน้าที่ทำให้หน้าตาของพายปลานี้สมบูรณ์นั่นก็คือมันบดของเราอาจจะตักโปะลงไปได้แต่บางคนสะดวกกว่าถ้ามีถุงบีบถ้าใครทำขนมใช้ถุงบีบนะคะแต่ป้าป้อมมีวิธีบ้านๆมาให้ค่ะวิธีทำกรวยบีบง่ายๆของป้าป้อมนะคะมีถุงซิปล็อกใช้ถุงซิปล็อกก็ได้หรือถุงร้อนธรรมดาก็ได้ค่ะถุงเย็นถุงร้อนใช้ได้ทั้งนั้น
ตักมันบดใส่ถุงนะคะ แล้วปิดปากหรือมัดปากให้แน่นถ้าเป็นถุงพลาสติกก็เอาหนังสติ๊กมัดซะถ้าเป็นซิปล็อกก็กดเลยป้าป้อมตัดมุมหนึ่งให้เป็นเหมือนปากกรวยบีบลงไปบนนี้ค่ะการใช้ถุงจะให้เราโบกหน้าลงไปได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ก็สำหรับป้าป้อมก็เขี่ยซะหน่อยค่ะถ้าเราไม่มีลวดลายสวยๆจะสังเกตว่าป้าป้อมเกลี่ยให้ทั่วแต่ป้าป้อมไม่ได้ทำหน้าให้เรียบนะคะเพราะว่าการที่มีความขรุขระอยู่บ้างเนี่ยเวลาเราอบเนี่ยหน้ามันจะสวยสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำกับพายนี้ป้าป้อมใช้ไข่แดงแค่1ฟองผสมกับนมเล็กน้อยแล้วคนให้แตกค่ะแล้วป้าป้อมนำไปทาบนหน้าพายซึ่งในภาษาฝรั่งที่เขาใช้ในการทำอาหารนั่นก็คือ egg brush แค่นี้เองค่ะพายของเราเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะเอาเข้าอบค่ะแต่ถ้าใครยังไม่รับประทานสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นโดยไม่ต้องทาไข่ข้างหน้าเมื่อไหร่อยากจะรับประทานเอาออกมาทาไข่ผสมนมแล้วอบรับประทานมันก็จะสดใหม่เหมือนเดิมนี่ค่ะพร้อมจะเข้าเตาอบค่ะเราจะอบที่ไฟ350องศาฟาเรนไฮต์หรือ175 ถึง 180 องศาเซลเซียสเป็นเวลาประมาณสัก15นาทีเท่านั้นเองป้าป้อมแค่ต้องการให้ทุกอย่างร้อนเสมอกันและเราจะมาเปลี่ยนเป็นไฟบนเพื่อให้หน้าพายของเราเกรียมค่ะได้เวลา15นาทีแล้วนะคะเปิดดูเริ่มมีสีแบบนี้นะคะป้าป้อมจะใส่กลับเข้าไปใหม่เปลี่ยนเป็นไฟบนค่ะเพื่อที่จะให้หน้าของพายเกรียมพายปลาของเราสุกได้ที่แล้วสวยงามน่ากินเห็นไหมคะเราจะเห็นชั้นต่างๆจากข้างใต้แต่ก่อนที่จะตักรับประทานนะคะป้าป้อมแนะนำให้วางทิ้งให้อุ่นลงสักนิดหนึ่งค่ะเพราะถ้าตักทั้งที่ยังร้อนป้าป้อมเชื่อว่าเละนี่แหละค่ะพายปลาฉบับป้าป้อมเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีลองทำกันดูนะคะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ